เดี๋ยวจะพาคุณแอนไปไหว้พระนะครับผมเข้าวัดนะครับพาให้รู้จักการเข้าวัดเข้าวาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณแอนไปมาพาคุณแอนรู้จักเข้าวัดเข้าวาบ้างนะครับ เล็กหน่อยเต็มด้วยนะ เข้ามาถ่ายรูปครอบครัว เราไปที่นู่นได้เลยครับนี่เลยก็จะเป็นนี่นะครับวิหารของหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ หรือว่าพระโตนะครับพระพ่อพระเจ้าองค์ตื้อตื้อเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ โตใหญ่เพียงนั่นเองโอ้โหนึกว่าบ่มีคน ตั้งกองทายติ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ ก็จะมีอยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะฮะแล้วก็อยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าก็ที่มาต่างกันนะครับ ที่มาต่างกันนี่ก็จะเป็นวัดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ วัดใหญ่เช่นเดียวกัน เป็นวัดอีกวัดหนึ่งเลย แล้วก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้เป็นน้ำโขง ตอนน้ำขึ้นฮอดพี่เลยนี่ ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ข้างนั้นเป็นเหล้าปี แดนลาวฝั่งนั้นก็เป็นสปปลาวครับ ปากเซ่ ครับอากาศดีมากเลยตอนนี้คือหนาว เดี๋ยวมาลูบคอกันลูกเขาลูกคอของเขาเลยสีดำมาเนาะ ดักเย็ดเย็ด ไทยแอนอรดีให้คืนมีคอยคลองดังแห้งๆเด้อกันบอกคือดังเที่ยวนี้เนาะ มันคือดังเป็นหยุ่งเหยิงจริง ฮักกิงนี่นี่ฮักกิง ๆเอาไม่ มันขูดกับทางหลังมาได้หลังมอง ไม่มันข้าวแหวน แกงกระป๋อง มันข้าวแหว เสีย น เยอะกว่านี้นิดนึง หาอยู่เนาะ อืม เพียงกัน ดูที่หลังดูมาแล้ว ต้องไปดู รู้แล้วรู้แล้วว่ารู้แล้วว่า ดูข้างหูมันดูข้างหลังเนาะ รูปทั้งหลังแหม นี่ละอันใหญ่นี่ละสิดัง ผู้ใดไปหาอยู่ทั้งหลัง เอาไม่รับ สาธุอันใหญ่สิดังวันนี้อุ้ยห้ามลูกของวะ โอ้ยตัวซื้อเลื่อนเบิดไม่พอเห็น ฟ้องกันเลยตีเอาสัน จะฝากซื้อ ก็นึกว่าบอสไลฟ์สด สิว่าเดี๋ยวมาตีป้อม จริงบอสเขามีโทรศัพท์ จริงๆก็คือแนวนะครับแต่จริงๆผมชอบมาไหว้พระเวลาช่วงเวลานี้มากเลยเพราะว่าเวลาไปปิดท่องลูกนิมิตหรือไปงานฉลองงานอะไรเนี่ยคือช่วงดึกหลังจากเลิกแสดงแล้วคนจะไม่เยอะนะครับ บ่เห็น ไม่ได้ยืนถ่ายรูปมันไปยืนถ่ายคลิป แถวที่สองนี่ ค ค รั รั บบ เวลานี้นะครับ อ่านว่าแถวที่สอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพันเตมหาพุทธรูปังมหาที่ยังขิตังสักการังวัจจัสสามนัสสาศิลสานามามิสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุให้ลูกหลานในมาตามมาไหวเป็นประจำให้ในมาทุกปีได้ขอพรขออำนาจมหาอำนาจบารมีของหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื่นบนบันดาลให้ลูกหลานคณะมาตั้งใจเป็นรอดของขอพวกบริวารประสบแต่ความสุขความเจริญมาสิ่งใดสมสมบูรณ์ปรารถนากิจการนี้อันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดไปลองไปร่ำไปทำการแสดงคนใดให้คุณพระคุณของคุณร่วมสมพรสิ่ง